วัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือว่ามีผีผลักเข้ามาก็แล้วแต่ยังไงก็ขอขอบคุณกันเอาไว้ตรงนี้เนื้อหาของเราไม่ใช่คลิปแนะนำการท่องเที่ยวไม่ได้มีรีวิวมอเตอร์ไซค์ล้ำๆตั้งใจทำเอาไว้เป็นไดอารี่บันทึกความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเคยได้ออกร่วมหาท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์โบราณเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆรุ่นหลังๆที่อาจจะยังลังเลอยู่ว่าไอ้มอเตอร์ไซค์เก่าๆแบบนี้มันจะขี่ใช้งานกันได้จริงหรือเปล่าสำหรับปีนี้ 2026 พวกเรากลุ่มสนิมทางหลวงจะไปร่วมงานมาเลเซีย International Classic Bike กันเป็นครั้งที่ 2หลังจากปีที่แล้วถือเป็นครั้งแรกที่พวกเราไปร่วมงานตอนนั้นจัดกันที่เมืองสุไหงปัตตานีเข้าใจว่าน่าจะเป็นทางตอนเหนือของมาเลเซียเพราะอยู่ใกล้กับประเทศไทยแต่ปีนี้จะจัดกันที่ยาโฮก็น่าจะเป็นทางตอนใต้เพราะอยู่ใกล้กับประเทศสิงคโปร์แค่นิดเดียวเราคาดว่าน่าจะใช้เวลากันสัก10 วันโดยการชิปรถนำลงไปก่อนส่วนคนก็ค่อยขึ้นเครื่องตามกันไปก็จะทำให้เราจะเริ่มต้นทริปกันในวันแรกที่หาดใหญ่โดยจะไปค้างกันที่เบตงก่อนจะข้ามไปมาเลเซียทางฝั่งมาเลเซียเราก็น่าจะไปเริ่มค้างกันคืนแรกที่อิโป้คาเมลอนไฮแลนด์ต่อด้วยเกนติ้งไฮแลนด์ที่เกนติ้งเราน่าจะพักกันสัก2 คืนแล้วค่อยลงไปที่กัวลาลัมเปอร์มาลากาแล้วก็ไปจบที่ยาโฮกันในวันที่1 พฤษภาคมเพื่อให้ทันเข้างานพอดีสำหรับงานมาเลเซีย International Classic Bike ปีนี้ถือเป็นครั้งที่ 26 โดยเขาจะจัดกันในวันที่1 ถึง 3 พฤษภาคมทำให้เราก็น่าจะต้องค้างกันที่นั่นสัก2 คืนผู้ร่วมงานหลังจากนั้นก็ต้องยิงยาวย้อนกลับมานอนกันที่อิโป้ซึ่งก็จะถือว่าเป็นวันที่ขี่กันไกลที่สุดแล้วสำหรับทริปนี้สักราวๆ550 กิโลสำหรับรถโบราณแล้วค่อยข้ามกลับมาทางด่านสะเดาเข้าหาดใหญ่ก็ถือเป็นอันจบทริปก็หวังว่าเราจะทำกันได้สำเร็จตามเป้าหมายอย่าถึงกับให้มีรถใครพังจนขี่ต่อไม่ได้เลยก็แล้วกันจริงๆเรื่องรถพังรถเสียก็ถือเป็นเรื่องปกติก่อนไปเราก็จะต้องเตรียมอะไหล่ที่จำเป็นหรือคิดว่าอาจจะต้องใช้ตัวอย่างเช่นคอยหน้าท้องขาวฟิลหรือว่าข้อต่อโซ่ต่างๆรวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆให้พอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างอย่างเรื่องหัวเทียนเราก็ใช้วิธีถอดออกมาแช่เป็ดโปรจากหัวเทียนดำๆแช่แป๊บเดียวขาวจั๊วขึ้นมาทันทีแต่ก็ต้องผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะแล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมอีกจุดหนึ่งก็เรื่องของหน้าทองขาวเอากระดาษทรายขัดถูกันไว้สักหน่อยส่วนเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แบตเตอรี่ก็ถือเป็นมาตรฐานที่จะต้องดูกันอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ดีจัดบาร์เดิลไปสักกระป๋องก็จะช่วยในเรื่องปัญหาเครื่องร้อนได้เป็นอย่างดีเหมาะกับรถที่จะขี่กันไกลๆยาวๆส่วนลมยางผ้าเบรกก็ดูเอาประมาณนึงคิดว่าน่าจะยังไม่หมดไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกก็ติดครบสมบูรณ์ดีถือเป็นอันใช้ได้ทีนี้ก็พร้อมแล้วที่จะออกร่วมทริปไปกับพวกเราพอใกล้จะถึงวันเดินทางเราก็เริ่มทำตามแผนที่วางกันเอาไว้จัดแจงโยกย้ายถ่ายรถขนเข้ากทมไปรวมกับรถของเพื่อนๆเพื่อเตรียมจัดส่งลงไปหาดใหญ่ได้คุณภรรยาคอยช่วยกำกับอย่างใส่ใจในทุกขั้นตอนแต่ก็แอบเสียดายที่ทริปนี้เธอไม่ได้ไปด้วยเนื่องจากติดภารกิจของที่ทำงานถือว่าเป็นการฉายเดี่ยวของเราในรอบหลายปีก็แอบมีอาการไม่ชินอยู่บ้างเหมือนกันแล้วแหละแต่ปีนี้มาไม่ได้ไปเขาดันไปตอนช่วงทำเงินเดือนก็เลยไปไม่ได้มีนึกยุ้ยแหละพูดมาให้ไปคนเดียวให้เข็ดตรงค่ะตรงดินแดงค่ะ
แล้วพี่ใส่ไว้นะ ท่านผู้มีเกียรติครับเราได้นำรถมาถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราเป็นความยินดีที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าเราได้มาถึงก่อนกำหนดเวลาโดยประมาณ30 นาที ตอนนี้เรามาเหยียบสนามบินหาดใหญ่กันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีบิ๊กบอลขับรถเซอร์วิสมารอรับพวกเราเหมือนกับคราวที่แล้ว พอได้เจอกับพวกม้าแก่ที่มาจอดรอเรียงกันเป็นแถว เห็นแล้วมันก็ชื่นหัวใจ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทีมรถเซอร์วิสที่ช่วยดูแลเบื้องต้นให้กับรถทุกคัน อย่างไฮดรากายของเหน่งที่เกือบจะซวย เพราะน็อตแท่นเครื่องหลุดหาย หรืออย่างรถของเราก็ไม่วาย น้ำมันเครื่องหายจนจะหมดถัง เกือบจะพากันซวยไปด้วยอีกเหมือนกัน หลังจากจัดแจงเซ็ตรถเซ็ตคนจนเข้าที่ ก็เริ่มล้อหมุนกันออกไปอย่างไม่มีพิธีรีตองอะไร ใครพร้อมก่อนก็ออกไปกันก่อน ขี่ตามเรียงแถวกันไปอย่างไม่เร่งรีบ เพราะถ้าจะบอกว่ากองทัพยังต้องเดินด้วยท้อง พวก2 ล้อเก่าๆเหล่านี้ก็คงจะต้องเริ่มต้นกันจากการเติมน้ำมัน ขึ้นร้อยสุด ฮะ ขึ้นร้อยแล้วสุด นี่จัดน้ำมันกันจนเต็มถัง หลังจากนี้ก็ถึงทีที่ทริปของเราจะเริ่มต้น ตั้งพิกัด หันหัว มุ่งหน้าสู่ยะลา เบตง
เราขี่กันมาได้เป็นชั่วโมงกับรถที่มีอาการระเบิดปุ้งปั้งมาตลอดเครื่องยนต์ก็เร่งไม่ค่อยจะขึ้นไอ้คันที่จะดันทุลังเดี๋ยวจะพารถพังไปกันใหญ่เพิ่งจะออกมากันได้แค่วันแรกก็เลยต้องเร่งแซงหน้าช่างมีพร้อมกับโบกมือขอเข้าข้างทางยังดีที่เหลือไปเห็นว่าข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันในช่างใช้เวลาปรับแต่งหน้าทองขาวแค่ไม่นานก็เหมือนกับอาการน่าจะดีขึ้นพร้อมที่จะเดินทางกันต่อเพราะว่าเป้าหมายแรกของเราก็เหลืออยู่อีกแค่5 กิโลกับร้านกาแฟชายาร้านกาแฟริมทะเลสกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาหมุดหมายของคนเดินทางและนักท่องเที่ยวที่ถ้าได้ลองผ่านมาทางนี้แล้วก็จะต้องแวะกันให้ได้แวะพักกินกาแฟพอให้คลายร้อนได้ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อยค่อยมีแรงไปกันต่อได้ขี่รถชิวๆกับวิวทะเลสวยๆแบบไม่รีบร้อนถือเป็นการวอร์มร่างกายจากที่เคยห่างหายกันมานานและที่สำคัญเราก็จะต้องแวะหาปั๊มน้ำมันกันอีกรอบพอดีที่ก็น่าจะอยู่ห่างจากตรงนี้แค่ไม่ไกล
เมื่อรถของพวกเราทุกคันเติมน้ำมันกันจนจะล้นถังกับเส้นทางอีกกว่า200กิโลบนถนนลาดยางดำๆที่กำลังถูกเปลวแดดแผดเผากันจนร้อนระอุเราขี่ตามๆกันมาถ้านับกันตั้งแต่ปั๊มน้ำมันริมทะเลก็น่าจะเกือบ70กิโลเห็นจะได้เห็นเหียหน่อยห้อยท้ายลดความเร็วลงมาเรื่อยๆก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าพวกเราหลายๆคนก็พยายามโบกให้เร่งความเร็วขึ้นไปอีกแต่ดูทีท่าแล้วน่าจะแย่แน่ๆยิ่งเข้าใกล้ตัวเมืองยะลามากเท่าไหร่การจราจรก็เริ่มจะหนาแน่นแถมยังมีด่านทหารคอยตรวจตราอยู่เป็นระยะทำให้เราเร่งความเร็วกันไม่ได้เลยความซวยเลยไปตกที่รถของเหียหน่อยที่แรงอัดหายจนจะไปต่อไม่ไหวหันมาทำหน้าละห้อยบอกกูจบแล้วพอจอดให้นายช่างดูอาการสันนิษฐานว่าประเก็นฝาสูบน่าจะรั่วดูแล้วอยู่ตรงนี้ก็ทำอะไรไม่สะดวกเดี๋ยวจะพากันมืดค่ำซวยไปกันใหญ่ขนขึ้นรถไปทำที่โรงแรมก่อนจะดีกว่าว่าไงก็ว่าตามกันยกสิครับทุลักทุเลกันพอสมควรเพราะท้ายกระบะเหลือพื้นที่ค่อนข้างน้อยจากลังกล่องเครื่องมือแล้วก็ถังน้ำแข็งและที่เห็นมอเตอร์ไซค์อยู่อีกคันเป็นรถของก้องนากาตะไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าก้องเขาจะนั่งเครื่องตามมาเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์ก็เลยต้องฝากให้บรรทุกรถขนกันมาก่อนตรวจเช็คความแข็งแรงจนพิที่มั่นใจพวกเราก็แยกย้ายประจำรถเตรียมตัวเดินทางกันต่อเพราะกว่าจะถึงเบตงยังต้องมีกันอีก100 กว่ากิโลและเราก็อยากจะไปให้ถึงกันก่อนมืดจะได้ขี่กันไม่ลำบาก
แล้วก็ต้องขอโทษกับมุมกล้องที่ส่องมองท้องฟ้าซะส่วนใหญ่ทำให้เวลาดูจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ขัดใจอยู่บ้างตอนตัดทำคลิปก็รู้สึกเสียดายและเสียใจที่ไม่สามารถถ่ายทอดบรรยากาศเส้นทางการขับขี่ได้อย่างที่ตั้งใจเพราะมีเหลือแค่ไม่กี่ช่วงที่พอจะใช้ได้ทำให้ต้องใช้วิธีบอกระยะทางแทนการตัดต่อวิดีโอเราลัดเลาะไปตามถนนในตัวเมืองยะลากันอยู่สักพักบรรยากาศก็ดูเหมือนจะค่อยๆขยับออกไปนอกตัวเมืองขึ้นเรื่อยๆถนนเริ่มคดเคี้ยวล้อกับแนวป่าเขาสองข้างทางเม็ดฝนโปรยบางๆตามเรามาตลอดถึงจะไม่หนักนักแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมหยุดคงจะชดเชยให้กับเราตั้งแต่ตอนเที่ยงๆที่แดดร้อนเปรี้ยงจนแทบจะเป็นลมเรามาถึงจุดเช็คอินสำคัญที่ไม่ว่าใครจะไปเบตงก็คงจะต้องแวะกันเป็นเหมือนไฟบังคับกับสะพานโต๊ะกูแชสะพานข้ามทะเลสาบทานโตแห่งพื้นป่าฮาราบาลาหรือว่าเกือบจะครึ่งทางระหว่างตัวเมืองยะลากับเบตงให้คนเดินทางได้แวะพักคลายเมาโค้งถนนแล้วก็เป็นเพราะฝนเจ้ากรรมที่ทำเลนส์กล้องของเราขึ้นฟ้าคลิปที่ถ่ายออกมาเลยดูขมุกขมัวไม่แจ่มใสเหมือนอย่างกับที่ตาเราเห็นเรานี่ห่างไกลจากคำว่ามืออาชีพจริงๆถึงจะยังไม่หนำใจในบรรยากาศตะการตาแต่เวลาก็ไม่หยุดรอให้เราดื่มด่ำมากไปกว่านี้ที่น่าจะเกือบ6 โมงเย็นเข้าไปแล้วกับเส้นทางบนภูเขาอีกราวๆ50 กว่ากิโลก็มีลุ้นน่าจะมืดแน่ๆแต่แค่อย่าดึกก็พอไหวค่อยๆขี่ตามกันไปพร้อมกับสายฝน
ตลอดสองข้างทางไม่ถึงกับจะดูว่ามืดหรือเปลี่ยวยังพอมีแสงไฟช่วยส่องให้มองทางกันได้ไม่ลำบากจะต้องระวังกันหน่อยก็อีเรื่องถนนลื่นซะมากกว่าแต่ไม่ว่าจะยังไงพวกเราก็มากันจนถึงที่นี่สถานีสุดท้ายโอเคเบตงเราวิ่งผ่านซุ้มต่างๆที่ตั้งเรียงรายอยู่ตามแนวถนนที่น่าจะเป็นเส้นทางหลักเข้าสู่ตัวเมืองเพราะชุมชนร้านค้าดูจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจากการจราจรที่ก็เกือบจะติดขัดอาจจะดูไม่พลุกพล่านเหมือนเมืองใหญ่ๆแต่แสงสีแสงไฟก็ทำให้ดูมีชีวิตชีวาไม่เงียบเหงาเหมือนจะส่องนำทางพวกเราให้มุ่งตรงไปข้างหน้าสู่หอนาฬิกาใจกลางเมืองเบตงตรงนี้เป็นเหมือนแหล่งนัดพบของคนในพื้นที่เพราะมีของกินของขายคล้ายกับตลาดโต้รุ่งที่บ้านเราหลังจากจัดการกับอาหารมื้อเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยพวกเราก็ค่อยๆทยอยออกตัวกันไปโรงแรมที่พักซึ่งก็อยู่ห่างจากตรงนี้อีกไม่เท่าไหร่แค่ช่วงลอดผ่านอุโมงค์แสงไฟที่มองเห็นกันอยู่ตรงหน้าอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ที่มีคนเขาบอกกันว่าเป็นอุโมงค์รถยนต์ลอดผ่านภูเขาแห่งแรกของประเทศไทยเรามาถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยอาจจะไม่ตรงตามที่คาดการแต่ก็เรียกได้ว่าคาดเคลื่อนกันไปแค่นิดหน่อยเพราะก็เป็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับพวกรถโบราณช่วยเราแบกสังขารลุยกันในวันต่อไปกับไฮเวย์ออกไซด์สนิมทางหลวง เครื่องให้มันลดออกมาเลยมันสายมันก็ล้นเลยออกไปแล้วมันจะไปชนกับวาล์วก็กลัวชนวาล์วมันกลัวชนวาล์ว รถของเหียหน่อยตอนนี้ถูกในช่างธานีทำการรื้อฝาสูบออกมาดูกันให้หายข้องใจว่าอะไรมันเป็นสาเหตุหลังจากรื้อดูกันจนเสร็จสับในช่างเช็ดมือเช็ดไม้แล้วก็หันไปบอกกับเหียแล้วละมึง